อืมนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับสำหรับความจำเป็นในการเลี้ยงไก่ของผมนะครับก็คือว่าการไต่แมงเนี่ยมันมักสิมีแมงที่เราบ่สามารถขายได้นะครับก็คือพวกพวกของที่มันบ่ขายได้เราก็จังแมงพวกนี้ครับเราก็สามารถนำมาเอาให้ไก่นะครับเพื่อช่วยกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับก็การอยุทงยุทานะครับการเลี้ยงไก่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็นทุ่งโล่งมันโล่งๆมันก็มีหมองหากินหาหญ้ามันก็แพร่ไว้นะผมก็บ่เจตนาที่มันแพร่ขนาดนี้ดอกแต่ว่ามันก็คือผมบ่ค่อยกล้าจับขายเด้ปัญหาของผมคือว่าจริงๆแล้วนี่ไก่นี่มันสิมีรายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับสำหรับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็คือว่านอกจากเราสินำมาขายได้แล้วเนี่ยบางที่ก็เอาก็มาให้ทำเป็นอาหารได้นะครับก็คือได้ตัวหนึงก็ได้ข้าว2คาบนะครับก็ประหยัดได้ไปหลายบาทอยู่ต่อมื้อนะครับถึงเงินเฮาที่บ่ได้จ่ายไปนะมันก็หมายถึงว่าเงินในกระเป๋าเฮามันยังคงอยู่นะครับมันนั่นก็หมายถึงว่าเป็นรายได้ทางอ้อมของเฮานะครับ